จะไม่ให้มันอยู่ในโคนเพาะไม่งั้นมันก็จะเข้าไปข้างใน เ
อะไรนะโจ
ไม่บอกอีสาน เ
ใกล้ผลิตแล้วและมันไม่ใช่แน่นอนบอกว่าเป็นข่าวลือว่าฟ้าอาร์ตโอชิริบอกไม่ขายแน่นอนเอเวอร์ตันสำหรับ
da banca lì a dove io ripeto poco dai
Happy